ดีค่ะพบกับมินนี่ในมินนี่ชาแนลนะคะในช่วง Eat and Toy Review นะคะวันนี้มินนี่ก็จะมารีวิวแปรงสีฟันรุ่นใหม่นะคะมินนี่จะมาจากในมือเป็นรุ่น Hello Kitty นี่เลยแล้วก็แถมอันนี้ด้วยนะคะที่วางไว้